โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับแต่จะเป็นปั๊มน้ำมันที่ติดทะเลโอ้อย่างเย็นอ่ะสวยงามมากมาเดี๋ยวเดินไปชมทะเลกัน ได้ไงอ่ะสวยงามโหพี่มีหาดด้วยเธอลงไปได้ด้วย เฮ้ยสวยนะเว้ยลงไปไหมพี่ขึ้นแรงลงไปดูโหทรายเยอะมากโอ้โหโอ้ระวังเปียกนะระวังเปียก ทะเล นู่นหาดยาวเลยทุกคนเปียกแล้วหนึ่ง